เนี่ยนะก็บล็อก03เนาะนี่มันไม่ครบเลยวะเคียวชินซึโซเซชื่อเอ็น Advance of Twin Star อะไรสักอย่างแล้วก็นะฮะก่อนเนาะบูสก็ถ้าเปิดทั้งบล็อกนะก็ลุ้น DSR 2 ใบใช่นี่มาทำไมไม่ต้องใส่เนี่ย Expector Tech มาแล้วคำไปเดี๋ยวนี้สำหรับแคมเปญบล็อกนี้ DSR เมงูมินะแมกโนเลียแล้วก็โทมาริกับสโนเซราฟฮะ1 บล็อกจะแถมให้เขาเติมใหม่ให้อันนี้ drive บวก 1อันนี้ตีแถวหลังอันนี้อาบิซาริดาร์กไนท์อิกิคาเซไอไฟนอลรัชนั่นนะเดี๋ยวครับนี่ก็ดิสไปการ์ดแล้วก็นะฮะแล้วก็ไปเลยลงแล้วนี่เนาะ03ทำไมเน็ตไม่โหลดโอเคนะฮะเราก็จะมาอธิบายไม่อธิบายผมก็จะมาทำการรีวิวทุกใบเลยนะครับที่เป็นไอคอมมอนอาจจะไม่ได้เวลาไม่น่าทันใช่เริ่มไปก่อนเลยเวียดุยนะเอ็กซ์คือสเปกตัลฮะเริ่มใบแรกเลยฮะเดสทับทิกสตาร์ไม่ได้เงื่อนไขการเดสทับยูนิตที่สถานะโอเวอร์เดสไอ้เนี่ยที่มันยากเลยเพราะฉะนั้นคอนเรียใช่ปะคอนเรียจินินได้รับพลังพื้นฐานทั้งหมดของ Original Death ส่งผลในเทิร์นฝ่ายตรงข้ามด้วยก็คือถ้ามันมีเดสเป็นอารุกแล้วก็ทิกสตาร์มันจะได้บวก 5,000 จากทิกสตาร์พลังทิกสตาร์แล้วก็บวก10,000จากพลังอารุกมันจะเป็นยืน28แล้วก็กดเทค2แล้วออโต้เดการ์ดเมื่อยูนิตที่อยู่ในสถานะโอเวอร์เดสโจมตีคอร์ดบัส1พลังบวก 15,000 คิวบวก1แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ทิ้ง Original Death ทั้งหมดยูนิตที่ไม่มี Original Death จะไม่ถือว่าอยู่ในสถานะ Over Death โอเคก็เป็นตัวมันดูธรรมดานะบางคนอาจจะมันไม่ดูธรรมดาแหละแต่ก็เอาตรงๆมันคือ43ต้องไอเทคตอนตีต้องคู่แข่งเป็น73ด้วยก็มันคือ43ที่ตีใส่แวน13มันต้องการ35ซึ่งมัน2 คิ PG ก็ถ้ามี PG มันก็ดีไม่มีก็รับไปก็ประมาณ300ก็กำลังดี300 350อะไรนะนี่นะอูกุยนก็สายเทพไปกันนี่ครับก็ของอูกุยนซาจินโนดิโฮดาสุดินฮะก็เทคออโต้เมื่อเข้าช่องเรียถ้าแวนการ์ดเป็นยูกรีนคอสเอาการ์ดจากมือยัดเข้าโซจั่วแล้วก็เลือกเกรด2 สูงกว่าคู่แข่งดีทายทิ้งเทคที่2นะออโต้ช่องเรียเมื่อตีโซบัส1ยูนิตได้รับพลัง 2,000 ตัดทิ้งช่องว่างของคู่แข่งแล้วก็ยิงเติมมือที่ทายคอมือยัดโซยิงเกรด2ขึ้นจั่วแล้วก็โซบัส1บวกพลังตามช่องว่างก็เนาะมันก็ยูจีนก็ 20,000 บูท 8,000 28บูท 13ก็นั่นน่ะ3ก็ประมาณ200แม่งเวลาถึงแล้วมั้งเราเนี่ยไปเทพนะสุดยอดการ์ดครับสุดยอดการ์ดที่น่าจะแพงที่สุดมั้งในบล็อกอาจจะไปหน่อยเนาะโกโยกมาริวกูดิดงกับเทคออโต้ช่องแวนที่แวนลุกได้คอนช่องแวนที่ตาย7 แดมถ้ามีตัวเองในโซเอาไงมันเก่งยังไงใช่ป่ะไอเนี่ยถ้าเรายิง6 แดมแล้วเขาเนี่ยมันห้ามเขาไฟนอลฮิวได้มันต้องไฟนอลโอเวอร์อย่างเดียวแค่นี้ก็พอแล้วครับมันห้ามไฟนอลโอเวอร์นั่นแวนมันตีได้อย่างเดียวคือถ้ามันอยากได้แดมใช้มันต้องปล่อยแวนถ้าเขามี4 แดมแล้วเคลียร์ถ้ามันใส่12 ใบใส่12แบกเลยปล่อยทีมันโดน2 คีย์แล้วอะไรก็ลูกแวนบวกพลังเทคเติมโซกันไฟนอลฮิวแค่นี้ก็โกงแล้วครับแล้วก็มีเทคซัพพอร์ตอะไรเยอะแยะการ์ดทีละ2 ใบเสียงเดอะแพ้พีจีใบ450เอาประมาณนั้นอันนี้
มันเก่งไงเก่งวันนี้เติมบอร์ดใช่ไหมแล้วก็เดียบโรสุริตานะเดริกฮะคูโอเคก็เทคออโต้ใช้บอกคอนช่องเรียถ้าอยู่ในอิคิคาเซพลังบวก 5,000 เนาะอันนี้แอคช่องเรีย1 ครั้งต่อเทิร์นคาร์บัส1นำ1 ใบมากกว่าบนคาร์บัส1แล้วก็เอาเรีย1 ใบยัดโซเลือกเรียการ์ดต่อจำนวนการ์ดในโซ4 ใบเลือกยิงคู่แข่ง1 ใบแล้วก็ถ้าอยู่ในกิคาเซตไฟนอลรัชแม่งไม่ดีกว่าถ้าอยู่ในไฟนอลรัชเราจะได้เปิดท็อปตามจำนวนช่องว่างคู่แข่งแล้วคอลงมาได้แต่ถ้าไม่คอยัดเข้าโซฮะเก่งนะเก่งว่าไม่เคยเล่นแล้วก็ใบละ200-300อ่ะไม่เกินนี่มั้งนี่ฮะกราวิเดียก็ไอ้โนตริงเกอร์เนบูโรอะไรก็เด็กๆว่ะก็นี่นะก็กับเทคออโต้เมื่อเข้าช่องแวนแปะไอ้อุกกาบาต2 ใบจากกองใช่ป่ะอุกกาบาต2 ใบจากกองแล้วก็อุกกาบาตเทค8ได้จั่วใช่ฉะนั้นก็เหมือนได้จั่ว2ช่องแวนนะคาร์บัส1ตีส่งอุกกาบาตในออโต้โซน1 ใบหรือมากกว่าลงดรอปจากนั้นพลังในการต่อสู้นี้ไอยูนิตนี้กาวิเดียโนตติงเกอร์พลังบวก 15,000 ถ้าส่งไป3 ใบบวก1 คิส่งไป5 ใบทิกเกอร์เอฟเฟกต์เกิด2 ครั้งโอเวอร์ก็เช็คโอเวอร์100 ล้าน 2 ครั้งคูณ2 ครั้งก็เป็นคูณ4แล้วก็เก่งไป400เกิดแล้ววะนี่ใบลุกนี่เนาะไอใบของอ b ิ s ซ l Dark Knight ของคาร์ดินัลก็ของซับคาร์ดินัลเนาะก็ใหม่ช่องเรกาดคอนถ้าเป็นอ b ิ s ซ l Dark Knight พลังบวก 2,000เนี่ยมัน Dark Knight บวก 2,000 เป็น Abyssal บวก 5,000ออโต้เรกาดเมื่อจบการต่อสู้ที่ทาย Shadow Army Token 3 ใบแล้วก็ลุกสไตล์ขึ้นมาก็มันก็เก่งก็ทำเวฟนะไปทำเวฟคาร์ดินัล250แล้วไม่รู้นี่บาซิออนคอโต้เดียเมื่อยูนิตโจมตีจ่ายคอสคอร์ตบัส2 เรียกการ์ดกี่ใบก็ได้จากนั้นเมื่อจบการต่อสู้ยูนิตเมื่อจบการต่อสู้ยูนิตได้รับความสามารถทวินไดรฟ์แล้วก็พลังบวก 5,000 จากนั้นเมื่อจบการต่อสู้ถ้าเราเซตได้การ์ดค่าคอสใบนี้3 ใบหรือมากกว่าทิ้งการ์ด2 ใบทิ้งการ์ด3 ใบถ้าเลส1 ใบหรือน้อยกว่าเลส3 ใบหรือน้อยกว่าทิ้งการ์ด2 ใบเลส1 ใบหรือน้อยกว่าทิ้งการ์ด3 ใบใช่ป่ะมันทิ้ง3แล้วมันทิ้ง2ก็ถ้าเลส3 ใบทิ้ง3เลส3 ใบหรือน้อยกว่าทิ้ง3 ใบเลส1 ใบหรือน้อยกว่าทิ้ง2 ใบคือถ้ามันเลส1 ใบมันจะได้เทคมอนด้วยคือมันต้องทิ้ง5 ใบประมาณ300มั้งนี่ใบใหม่ของอะไรนะ Exit Off นี่ฮะก็ดิชิโนะมาโอคาคาโรเนะก็ของ Exit Off มาเจอเทคออโต้เมื่อลงถ้ามันกะเป็น Exit หรือว่าเพนตาเกรียมเนี่ยโซบัส1เปิดท็อป2แล้วก็เรียงบนท็อปเด็กได้ในระดับอะไรก็ได้แต่มันส่งไว้ใต้กองไม่ได้แล้วก็คอนช่องเรียกับการ์เดียนถ้ามันกะเป็น Exit Off Power บวก 2ชิวบวก 5บวก 2ก็ไม่มากเกิน200มา150นะอันลายใหม่แล้วก็ลายใหม่คิคันดิวฟูรากุบากุโตราโกก็แฟลกเบิร์ดเมื่อตีแวนคอสคอร์ตบัส1เอฟเฟกต์ทำงานออโต้เมื่อตีแวนคอร์ตบัส1เอฟเฟกต์ทำงานตามจำนวนรอบโจมตีในเทิร์นนี้ของเรา3 รอบจบการ1 ใบ4 รอบเลือก
เรียกการ์ดคู่แข่ง2 ใบดีไทายถ้ารอบจนจบการต่อสู้นี้ยูนิตนี้พลังเพิ่มขึ้น10,000แล้วก็เมื่อคู่แข่งจะคอการ์ดจากมือมาช่องการเดียนต้องคอทีเดียว3 ใบหรือมากกว่า ก็ไปไล่ใหม่ ก็เก่งมันเก่งวะกับวิเดียก็ดีไทายได้ไหมแล้วก็ประมาณ350-400ไม่น่าเกิดนี่ใบใหม่เลยซอก้าอาเทพก็ไว้นี้คาเกะมาตุอีกก็การ์ดเงาเนาะก็เอฟเฟกต์บอกว่าออโต้เมื่อยูนิตลงช่องเรียจากมือหาการ์ดจากเด็กหาออเดอร์1 ใบจากกองแสดงแล้วถ้าดรอปไม่มีออเดอร์ชื่อเดียวกันกับที่หามาขึ้นมือให้ทิ้งออเดอร์ใบที่เสิร์ชมาทั้งหมดแล้วสับกองออโต้ด้วยกันอันเทคเดย์เมื่อคุณเล่นออเดอร์โซวัส1อยู่ในพลังบวก 5,000 จะจบเทิร์นแล้วถ้าทำการมาโดเซแบบภาษาเวทอาร์ตแมจิกในเทิร์นนี้เลือกการ์ด1 ใบเลือกเดการ์ดอื่นของคุณ1 ใบเด้งขึ้นมือใช่ครับมันแค่เด้งมันดูไม่ดีหรอกแต่ว่าเทคซอก้ามันชุบได้เนี่ยคอร์บัส1ชุบจากดรอปอะชุบ PG มาใช้เทคคอมโบต่อเด้ง PG ขึ้นมือ เด้ง PG เด้งโอเวอร์เก่งไว้200 บ้าง200 กว่าไอ้นี่ไม่โอเคที่มันดับที่มันเอาหมดแล้วเนาะ10 นาทีแล้ววะโอเคเนี่ยก็ดับมันอีก15 ใบ นี่ใบแรกเลยมังกรนินจาเนาะนินดิวใช่ปะฮะนินดิวฟุชิมาชิมาโดกะก็เทคคอนเรียกการ์ดช่องเรียกการ์ดช่องการเดียนถ้าคู่แข่งมีการดรอป4 ใบหรือมากกว่ายูนิตนี้พาวเวอร์บวก 2,000 ชิลบวก 5,000 ถ้ามี8 ใบหรือมากกว่าชิลบวก 5,000 เกิดตรงฝ่ายตรงข้ามด้วยเขียนทำไม มันน่าจะใบละ50อะไม่น่าถึง100มันไม่เก่งนี่ฮิเมนะโฮมุระโนมิโกะฮิเมนะออโต้ครับเมื่อลงคอร์ตบัส1เปิดท็อป7หาโอเวอร์เดสหาการ์ดที่เขาทำโอเวอร์เดสขึ้นมือจากกระสับกองเก่งมันทำให้โอเวอร์เดสเล่นดีขึ้นเยอะเลยก็150ประมาณนี้ราคาเท่าอารุปอะนี่การ์ดดี ของดีโดรากุริตะชิอาบุเทคมัน3 วัน แต่เขาให้ในคอมพิวเตอร์จริงเทคดีอยู่ใช่ป่ะใช่เมื่อยูนิตช่องเรียกการ์ดจนจบเทิร์นยูนิตนี้ได้รับพลัง 5,000 จนจบเทิร์นแล้วก็ออโต้เนาะแล้วก็เทคคอนเรียกการ์ดเมื่อจะรายการจากไรเด็กเราสามารถเอาไอ้นั่นที่มันอยู่ในช่องเรียยัดเข้าโซแทนได้ มันจะเหมือนอีกใบหนึ่งที่แต่มันต้องทิ้งแล้วมันยัดเลยซึ่งดีมันทำให้เราได้เวฟเพิ่มแล้วก็นั่นนะคือดีก็โฮเอ็นใส่มั้งใส่ป่ะโอเคใส่ไม่รู้รอของออกโฮเอ็นปล่อยไปแม่งซื้อนี่ใบใหม่นี่การ์เดียนของขาวของฟ้าสตูจิเมจิอาชูดูดะก็เทคเนาะคอนช่องการ์เดียนถ้าในโซนมีการ์ด7 ใบหรือมากกว่าชิวบวก 5,000 แล้วก็ออโต้เมื่อถูกดีทายจากการ์เดียนเซอร์เคิลสามารถนำการนี้เข้าโซได้มันก็น่าจะใบละ50อ่ะมันไม่เทคมันก็ดูธรรมดาของเสริมเดียบอลลอสก็นะฮะเดียบอลลอสมาโดน่าเดชิน่าก็ชื่อเนาะแล้วก็เทคออโต้ช่องเรกา1 ครั้งต่อ1 เทิร์นถ้าคุณอยู่ในสถานะ Final Rush โอเคเด็กอย่างนี้นะคอร์ตบัส1นำเรกา2 ใบของคุณยัดเข้าโซแล้วก็เลือกการจากโซคอมาได้พลัง60,000ยูนิตนี้แล้วไปที่คอมาพลัง60,000จนจบเทิร์นเนาะโอเคจนจบเทิร์นนะก็150-200ก็วานไป800ก็มานี่ของเสริมดีไซน์ได้ไปดิอินเกนใช่ป่ะอินเกนก็เมื่อลงช่องเรียกการ์ดถ้าเรา Persona Right เทอร์นี้โซชาร์จ1แล้วก็อีกเทคเมื่อถูกยัดโซโดยเอฟเฟกต์ของแวนการ์ดคอร์ดบัส1เลือกแวนการ์ดของคุณ1 ใบ Power บวก 5,000 Drive บวก 1จนจบเทิร์น
ใช่ปะเดี๋ยวมันแค่บวกไงก็ใช้กับบาโรแมกเนตได้ใช่ไหมมันไม่ได้บอกเลยไม่ได้บอกชื่อก็ใช้บาโรได้ต่อไปก็หมดแล้วเนาะ คันเทพก็เคียโกเซนกิเอ็กซ์คิวโตเดโมนอนกับเทคออโต้เดการ์ดเมื่อในโจมตีคอสคอร์บัส1โซบัส3เลือกเดการ์ดคู่แข่ง3ใบขังยูนิตเหล่านั้นไปที่คู่ของคุณถ้ามีการ์ด3ใบเดียว3ใบหรือมากกว่าถูกขังจนจบเทิร์นได้รับพลังเพิ่มขึ้น10,000ถ้ามี5ใบหรือมากกว่าได้คริติคอลเพิ่ม1ก็ดีแต่เขาไม่ได้ใส่เกรด3ไม่ใช่หรอไม่รู้ก็50 100นะนี่แม่กาวิเดียเหรอกาวิเดียของส่วนนี้มันมีไม่ไหวนี่หว่าก็สตันเนลคอนเรียกการ์ดการ์เดียนถ้าในดรอปโซนหรือออโต้โซนของเรามีการ์ดเรามีออเดอร์รวมกัน5ใบอยู่ในนี้พาวเวอร์บวก 5,000 ชิลบวก 5,000 ถึงมันจะไม่ดูไม่ได้เก่งมากแต่มันก็ใส่กันมันดีกว่าไอ้ใบบวกแค่ 5,000 เว้นบวกชิลอะก็เก่งนะมันเก่งไหมวะมันตี15,000มันขอ10,000ก็ดิใบนี้เกรด1อาร์ตดีอาร์ตดูดีก็เคียวโฮเซนคิคือละบิวเคนบีเดียก็เมื่อลงช่องออโต้เมื่อลงช่องเดการ์ดเลือกการ์ดที่ถูกขังของคู่แข่งเลือกขังเลยเมื่อเข้าช่องเดการ์ดเลือกการ์ดที่ขังอยู่ของคู่แข่งเราเอาออกไปให้เราปลดไปให้แล้วเราก็ขัง1ใบที่เป็นเรียใบใหม่อะไรวะนะเราเอาใบถูกขังแล้วปล่อยแล้วก็จับเรียใบใหม่เข้าเราเป็นคนเลือกห้องที่คอแค่ก็ไม่เข้าใจ50 100เนี่ยก็ประมาณนี้ราคาเนี่ยใบนี้อาร์ตดีอีกแล้วเอซูโรสโตเอ็งจิลก็เทคออโต้เมื่อเข้าช่องเรียกาโซบัส1คอการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเราลงคอดัมเดียวกันกับยูนิตได้แต่ถ้าไม่คอนางกวยวางท็อปเหมือนเดิม50 100นี่อะไรวะเนี่ยไม่ต้องอ่านชื่อปล่อยไว้ข้ามไปออโต้เมื่อยืนเข้าช่องเรียกาถ้าในมือมีการ์ด4 ใบหรือน้อยกว่าคอร์ตบัส1เปิดการ์ด5 ใบเลือกเกรด3นั้น1 ใบของช่องเรียกาจากนั้นสับกองใบละ150 200อะไรของชาโดว์เหรอใบนี้ก็เคจิโนะมาโอโตโตริสออโต้เมื่อยูนิตนี้ลงสู่ช่องเดียวกันถ้าคุณมีเป็นการ์ดเกรด3น้อยกว่าคอร์ตบัส1ค้นหาการ์ดจากในเด็กที่มีชื่อว่า Hexa of Sorcery ไปเสิร์ชบ้านโฆษณาแสดงนำขึ้นมือจากนักสักกองโอเคใบเสิร์ชเพอร์น่ามันเสิร์ชอย่างนี้เดี๋ยววะสีแดงทำไม่ได้เลยไปเนาะปล่อยชื่อไปมังกรเนี่ยละโดรากอนก็เรียกการ์ดเขาต้องเทิร์นเมื่อจบการสู้ยินดีโจมตีเรียกการ์ดคอสโซบัส1ลุก150มันก็ดูดีนะแต่ตีข้างซึ่งสแต็กพลังไม่บวกถ้ามันลุกมาแล้วมันบวกไม่ก็มาตีแล้วมันบวกมันจะดีมากมันตี10,000นะมันเอาตีเสร็จมันเดี๋ยวก็ใบนี้ปล่อยไว้ก็ของไมโครเรียเนาะชื่อคาคุจิกาโบเรกุมันก็เก่งอะออโต้ช่องเรกาดเมื่อยูนิตอื่นที่อยู่ในแถวเดียวกันกับยูนิตโจมตีคอสโซบัส1และยูนิตนั้นได้รับพลังเพิ่มขึ้น10,000จนจบเทิร์นยูนิตนี้ได้รับพลังขึ้น10,000จนจบเทิร์นแล้วก็จากนั้นก็เลือกเรกาดของคู่แข่งทุกใบในการต่อสู้ที่ยูนิตโจมตีเทิร์นนี้คู่แข่งจะคอการ์ดที่มีเกรดเดียวกันจากการ์เดียนเซอร์เคิลมาจากมือมาการ์เดียนเซอร์เคิลไม่ได้ก็ไปละ150ก็เทคมันโซแม็กก็เรียนฟูแล้วเนี่ยนี่มันใหญ่เลยใครเขาใส่น้องมาก่อนนะขึ้นก่อนโอเคจูคาคุจุอันเวลบูวัล
ว่าโอเคก็เทคออโต้ช่องเรียกการ์ดเมื่ออยู่ดีลงช่องการเดียนหรือลงช่องเดียออโต้เมื่อลงช่องการเดียนลงช่องเดียพาวเวอร์บวก 5,000 แล้วก็ชิลบวก 5,000 ออโต้เดียวกับแถวหลังเมื่อจักรวรรดิตัวนี้มีโจมตีแถวหลังเด้งขึ้นมือได้50นะไว้50 ปอนด์มันก็ดูดีแต่ก็โอเคฮะดับเบิลอาร์ครบแล้วไอแลนด์อ่ะมันเอาไว้อันนี้จะแค่วางไว้ก็พอเอาเร็วๆก็ได้อันนี้โซบาสถูกทิ้งแวนเบนีวาน่าใช่ป่ะแล้วก็ถูกทิ้งโซบาสยิง1คิดเคาน์เตอร์บาสหยิบโอได้จากหลุมอันนี้อะไรวะไม่รู้จำไม่ได้ปล่อยไปในคิบูสเตโซบวก 2,000 บวก 2,000 บวกใครวะเยอะอ่ะบูสเตโซเอาใส่ขี้มันเข้า11ไว้อันนี้ในเมนเฟสถ้าเรายิงในเมนเฟสโจนหนึ่งไม่ทำอะไรได้วะเนี่ยวาโลอันนี้ปล่อยไหมอันนี้ใช่ป่ะมันคอร์ตบัส1คอร์เตอร์หรือโซคอร์ตบัส1เลือกถ้าแวนเป็นบาโลแมกเนสคอร์ตบัส1เลือกนอร์มอลแต่โซโลทั้งหมดได้พลัง 5,000 ต่อจำนวนนอร์มอล1 ใบชื่อซ้ำได้ป่ะโอเคชื่อซ้ำได้ไม่ใช่เลยอันนี้มันเอาไกลๆจะทำได้โอเคก็คอร์ตบัส1แวนเป็นบาโลแมกเนสคอร์ตบัส1เลือกนอร์มอลจากโซกี่ใบก็ได้นำเข้าโซนำการ์ดที่ถูกเลือกทั้งหมดกลับเข้ากองแล้วก็ถ้านำต่อการ์ดที่นำกลับเข้ากอง1 ใบพลังบวก 5,000 แล้วก็ถ้าเป็นการ์ดจากในไลท์เด็กนำกลับไปวางที่ไลท์เด็กโอเคก็เนี้ยอันนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะตีบวก 5,000 ยัดโซคอนแวนบวก 5,000 มีสีดำเรียกแวนตีบวกให้คิเทคไม่หมดนะวูดบวก 2,000 ออเดอร์อิคาเซก็เป็นแม่นแท็กติกคอร์บัส1โซชัส4จากนั้นให้หยุดไฟนอลลอสทำงานได้เฟกกับจุดการในโซเรา6 ใบหรือมากกว่าโจการ์ด8 ใบหรือมากกว่าแถวนั้นทั้งหมดบวก 10,000 12 ใบหรือมากกว่าเลือกแวนการ์ด1 ใบของคนได้รับคีย์บวก 1จะจบเทิร์นกาวิเดียโซบัส3 จั่วใช่ป่ะโซบัส3 จั่วแปะออเดอร์พวกนั้นนะปล่อยไปนะพวกนั้นไอเทคเหมือนเดิม